ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยส่งพอหนุ่มแบดบอยแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยเตอะเตอะหน่อยฮัดะฮัดะฮัดะแควเยอะเยอะหน่อยวินี่วินี่วินี่ตาหน่อย no matter what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจังก็คนนี้ไม่ตรงไทยไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อย่าจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่างเฟรนลี่แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้